เมื่อคุณมีกองทัพ600,000 นายในมือ เจ้านายย่อมระแวงว่าคุณจะก่อกบฏ วิธีแก้ของหวังเจี้ยนไม่ใช่การสาบานความจงรักภักดี แต่คือการแกล้งทำตัวเป็นตาเท่าหน้าเงินที่วันๆเอาแต่ทวงโฉนดที่ดินและทรัพย์สมบัติ ถอดรหัสโดย Timeless Epic สนับสนุนเราได้ที่ปุ่มจอยหรือดูสินค้าแนะนำใต้คลิปแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของมหากาพย์นี้ไปกับเราครับ EP 38 หวังเจี้ยนแม่ทัพ600,000 กับสุดยอดพิชาลบรอยระแวงจินซีฮ่องเต้ท่านผู้ฟังครับลองหลับตาและจินตนาการถึงบรรยากาศภายในท้องพระโรงอันกว้างใหญ่ไพศาลแห่งพระราชวังเสียนหยางนครหลวงของรัฐฉินในช่วงเวลาที่ลมหายใจของแผ่นดินกำลังถูกรวบเข้าเป็นหนึ่งเดียวเสาหินสีดำทะมึนสลักลวดลายมังกรสะท้อนแสงคบเพลิงที่วูบไหวกลิ่นกำยานชั้นดีจากตะวันตกเฉียงเหนือลอยอวนอยู่ในอากาศผสมผสานกับกลิ่นอายแห่งอำนาจที่กดทับจนผู้คนแทบหายใจไม่ออกณใจกลางของความยิ่งใหญ่นั้นเบื้องหน้าแผ่นที่หนังกวางผืนยักษ์ที่กางแผ่หลาอยู่บนพื้นมีบุรุษผู้หนึ่งยืนตระหง่านราวกับเทพเจ้าที่กำลังทอดพระเนตรมองกระดานหมากรุกแห่งชีวิตเขาคืออิงเจิ้งหรือที่ท่านผู้ฟังในยุคหลังคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีในพระนามจินสี่ฮ่องเต้ในเวลานี้อิงเจิ้งกำลังอยู่ในจุดสูงสุดของความมั่นใจเป็นช่วงเวลาที่กราฟชีวิตและอำนาจบารมีพุ่งทะยานจนทะลุเพดานรัฐหารรัฐเจ้าและรัฐเว่ยซึ่งเปรียบเสมือนรัฐกันชนในภาคกลางได้ถูกกองทัพม้าเหล็กแห่งฉินบดขยี้จนราบคาบรัฐเยียนที่บังอาจส่งจิงเคอมาลอบสังหารพระองค์ก็ถูกตีแตกพ่ายจนกษัตริย์ต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปสุดขอบแดนเหนือแผ่นดินจงหยวนที่เคยแตกแยกเป็น7ก๊กใหญ่บัดนี้ถูกสีดำแห่งธงรบรัฐฉินกลืนกินไปแล้วกว่าครึ่งแต่ทว่าบนแผนที่ผืนใหญ่นั้นยังมีรอยด่างรอยใหญ่ที่ทอดตัวยาวอยู่ทางตอนใต้รอยด่างที่เป็นเสมือนหนามยอกกกและเป็นฝันร้ายที่คอยหลอกหลอนผู้ปกครองรัฐฉินมาทุกยุคทุกสมัยดินแดนแห่งนั้นคือรัฐฉู่หรือแคว้นช้ออันเกรียงไกรท่านผู้ฟังต้องเข้าใจก่อนครับว่ารัฐฉู่ไม่ใช่รัฐธรรมดาที่จะเอาทัพม้าไปวิ่งเหยียบย่ำได้ง่ายๆเหมือนรัฐในที่ราบภาคกลางรัฐฉู่มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลที่สุดในบรรดาทั้ง7ก๊กกินพื้นที่ตั้งแต่ลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียงตอนกลางไปจนถึงชายฝั่งทะเลตะวันออกภูมิประเทศเต็มไปด้วยภูเขาสลับซับซ้อนป่าดงดิบชื้นแฉะแม่น้ำสายใหญ่สายเล็กตัดผ่านกันเป็นร่างแหและที่สำคัญที่สุดคือชาวฉู่มีสปิริตของนักรบแดนใต้ที่ดุดันรักอิสระและเกลียดชังรัฐฉินเข้ากระดูกดำพวกเขามีคำกล่าวที่ว่าแม้ฉู่จะเหลือเพียง3 ตระกูลแต่ผู้ที่จะกลืนกินฉินก็คือฉู่นี่แหละการจะกลืนกินพยัคฆ์ร้ายแดนใต้อย่างรัฐฉู่จึงไม่ใช่แค่การทำศึกสงครามแต่มันคือการกลืนกินทวีปขนาดย่อมๆเลยทีเดียวครับและในวันนั้นเองอิงเจิ้งได้เรียกประชุมเหล่าขุนพลระดับสูงเพื่อหารือถึงวาระแห่งชาติที่สำคัญที่สุดนั่นคือแผนการลบชื่อรัฐฉู่ออกจากแผนที่โลกสายตาอันคมกริบดุจพญาเหยี่ยวของเจ้าแผ่นดินกวาดมองไปตามแถวของขุนศึกที่หมอบกราบอยู่เบื้องหน้าก่อนจะไปหยุดลงที่ขุนพล2 นายที่เปรียบเสมือนตัวแทนของขั้วความคิด2 ขั้วในกองทัพฉินณเวลานั้นคนแรกคือหลี่ซิ่นหรือที่คุณผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินในชื่อขุนศึกหนุ่มลี่ซินเขาคือดาวรุ่งพุ่งแรงที่สุดในกองทัพฉินเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่เปี่ยมไปด้วยไฟแห่งความทะเยอทะยานหลี่ซิ่นเพิ่งสร้างผลงานชิ้นโบแดงด้วยการนำทหารม้าเบาเพียงไม่กี่พันนายไล่ล่ากองทัพขององค์รัชทายาทตันแห่งรัฐเยียนจนแตกพ่ายยับเยินผลงานครั้งนั้นทำให้อิงเจิ้งโปรดปรานเขาเป็นอย่างมากเพราะหลี่ซิ่นมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับอิงเจิ้งในวัยหนุ่มนั่นคือรวดเร็วดุดันกล้าได้กล้าเสียและไม่เชื่อในคำว่าเป็นไปไม่ได้คนที่2ซึ่งหมอบอยู่ไม่ไกลกันนักคือชายชราผมขาวโพลนใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งประสบการณ์และร่องรอยของคมดาบนามของเขาคือหวังเจี้ยน
หรือยอดแม่ทัพเท่าอ่องเกี้ยนผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งรัฐฉินเขาคือเสาหลักแห่งแผ่นดินเป็นผู้บดขยี้รัฐเจ้าและรัฐเว่ยเป็นตัวแทนของความเยือกเย็นความสุขุมและความรอบคอบแบบคนรุ่นเก่าที่ผ่านการอาบน้ำร้อนมาก่อนความเงียบสงัดปกคลุมท้องพระโรงมีเพียงเสียงไม้ฟืนแตกปะทุจากคบเพลิงอิงเจิ้งเดินเนิบนาบลงมาจากบัลลังก์พระองค์หยุดยืนอยู่เบื้องหน้าหลี่ซิ่นแล้วเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงกังวานว่าแม่ทัพหลี่หากข้าต้องการให้เจ้านำทัพไปกวาดล้างรัฐฉู่ให้สิ้นซากเจ้าคิดว่าต้องใช้กำลังทหารสักเท่าใดจึงจะเพียงพอท่านผู้ฟังครับคำถามนี้ในบริบทของการบริหารงานหรือ corporate politics มันคือคำถามจิตวิทยาที่เจ้านายมักใช้ทดสอบลูกน้องครับเจ้านายที่มีวิสัยทัศน์ก้าวร้าวและต้องการความรวดเร็วมักจะคาดหวังคำตอบที่โชว์ศักยภาพความมั่นใจและที่สำคัญคือต้นทุนที่ต่ำที่สุดแต่ได้ผลลัพธ์เร็วที่สุดหลี่ซิ่นซึ่งกำลังฮึกเหิมถึงขีดสุดยืดอกขึ้นด้วยความภาคภูมิใจและตอบกลับด้วยน้ำเสียงหนักแน่นทันทีว่าทุนต้าหวางด้วยแสนยานุภาพแห่งกองทัพม้าเหล็กของเราเพียง200,000 นายข้าพระองค์ขอทหารเพียง200,000 นายเท่านั้นก็เพียงพอที่จะเหยียบย่ำเมืองหลวงของรัฐฉู่ให้ราบเป็นหน้ากลองและนำตัวกษัตริย์ฉู่มาคุกเข่าเบื้องหน้าพระองค์ได้แล้วพี่ยะค่ะคำตอบของหลี่ซิ่นทำให้อิงเจิ้งแย้มพระสวนด้วยความพึงพอใจเป็นอย่างยิ่ง200,000 นายเป็นตัวเลขที่กำลังดีไม่กระทบกับเศรษฐกิจและภาคการเกษตรของแผ่นดินมากจนเกินไปและยังสะท้อนถึงความมั่นใจอันเปี่ยมล้นของแม่ทัพหนุ่มมันคือสิ่งที่ผู้บริหารสูงสุดอยากได้ยินครับใช้ทรัพยากรน้อยแต่การันตีผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่แต่เพื่อความรอบคอบตามวิสัยกษัตริย์อิงเจิ้งจึงหันพระพักไปทางเสาหลักแห่งกองทัพผู้กำลังหลับตาทำสมาธิอย่างเงียบเชียบแล้วท่านแม่ทัพหวังเจี้ยนเล่าท่านมีความเห็นเป็นเช่นไรหากเราจะพิชิตรัฐฉู่ท่านคิดว่าตัวเลข200,000ของแม่ทัพหลี่ซิ่นนั้นสมเหตุสมผลหรือไม่หวังเจี้ยนลืมตาขึ้นช้าๆแววตาของชายชราไม่ได้มีความตื่นเต้นหรือความฮึกเหิมอย่างคนหนุ่มเขามองข้ามแผนที่ตรงหน้าไปไกลถึงความโหดร้ายของภูมิประเทศรัฐฉู่มองทะลุไปถึงสัญชาตญาณดิบของชาวใต้หวังเจี้ยนรู้ดีว่าหลี่ซิ่นกำลังประเมินพยักร้ายต่ำเกินไปการเอาทหารม้าฉินที่ถนัดรบในที่ราบไปวิ่งฝ่าป่าเลนและแม่น้ำในรัฐฉู่คือการเอาทองคำไปละลายน้ำแต่สิ่งที่หวังเจี้ยนกำลังจะตอบออกไปนั้นเขาตระหนักดีว่ามันคือการขัดใจผู้มีอำนาจสูงสุดอย่างรุนแรงชายชราถอนหายใจยาวก่อนจะก้มศีรษะลงและเอ่ยด้วยน้ำเสียงแหบพร่าแต่หนักแน่นทุกอักขระทุนต้าหวางรัฐฉู่กว้างใหญ่ไพศาลไพร่พลมหาศาลภูมิประเทศสลับซับซ้อนยากแก่การเดินทัพหากจะตีรัฐฉู่ให้แตกพ่ายอย่างเด็ดขาดมิใช่เพียงแค่ชนะศึกแต่ต้องยึดครองพื้นที่และสยบผู้คนหากไม่มีทหาร600,000 นายข้าพระองค์มองไม่เห็นหนทางแห่งชัยชนะเลยพะยะค่ะสิ้นคำว่า600,000 นายบรรยากาศในท้องพระโรงราวกับถูกแช่แข็งขุนนางทั้งปวงต่างกลั้นหายใจสายตาของอิงเจิ้นที่เคยมองหวังเจี้ยนด้วยความเคารพบัดนี้แปรเปลี่ยนเป็นความเย็นชาและแฝงไปด้วยความคลางแคลงใจท่านผู้ฟังลองคิดตามนะครับทหาร600,000 นายในยุคนั้นมันมีความหมายว่าอย่างไรมันไม่ใช่แค่ตัวเลขแต่มันคือกำลังพลชายชะกันเกือบทั้งหมดที่แคว้นฉินมีอยู่มันคือชีวิตของผู้คนคือเสบียงอาหารที่ต้องขูดรีดมาจากคลังหลวงทั้งหมดคือการเทหน้าตักเดิมพันด้วยชีวิตของแคว้นฉินทั้งแคว้นและที่สำคัญที่สุดในมุมมองของกษัตริย์การมอบทหาร600,000 นายให้อยู่ในเงื้อมมือของแม่ทัพเพียงคนเดียวมันหมายถึงการมอบอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดให้เขาหากแม่ทัพผู้นั้นเกิดเปลี่ยนใจหันหลังกลับและเดินทัพมายังเสียนหยางอิงเจิ้งจะเอาอะไรไปต้านทานในวินาทีนั้นจิตวิทยาของผู้นำที่หวาดระแวงได้ทำงานอย่างสมบูรณ์แบบอิงเจิ้งมองข้ามประสบการณ์และความหวังดีของหวังเจี้ยงไปจนหมดสิ้นทรงมองเห็นเพียงภาพของชายชราที่ขี้ขลาดตาขาวไม่กล้าสู้รบและเรียกร้องทรัพยากรมากเกินความจำเป็นแท
แถมยังสร้างความเสี่ยงต่อราชบัลลังก์ของพระองค์เอง อิงเจิ้งแค่นเสียงหัวเราะในลำคอเป็นเสียงหัวเราะที่บาดลึกถึงกระดูกดำท่านแม่ทัพหวังเจี้ยนท่านแก่ตัวลงมากแล้วจริงๆความกล้าหาญที่เคยมีในอดีตบัดนี้สูญสิ้นไปหมดแล้วหรือท่านถึงได้หวาดกลัวรัชฉู่จนต้องขอทหารทั้งแผ่นดินเพื่อไปทำศึกเพียงสงครามเดียวพระองค์หันกลับไปหาแม่ทัพหนุ่มที่กำลังยืนยืดอกด้วยแววตาเป็นประกายตรงกันข้ามกับแม่ทัพหลี่ซิ่นขุนศึกหนุ่มผู้เปี่ยมด้วยพละกำลังและความกล้าหาญเขาต้องการเพียง200,000เพื่อสยบแผ่นดินใต้นี่สิถึงจะสมกับเป็นขุนศึกแห่งต้าฉินณเวลานั้นท้องพระโรงได้ตัดสินใจเลือกข้างเรียบร้อยแล้วอิงเจิ้งได้ประกาศแต่งตั้งหลี่ซิ่นเป็นแม่ทัพใหญ่และให้เหมิงเถียนหรือม่งเถียมขุนศึกหนุ่มอีกคนเป็นรองแม่ทัพมอบกองกำลังหัวกะทิ200,000 นายให้กรีธาทัพลงใต้เพื่อพิชิตรัชฉู่ทันทีหวังเจี้ยนผู้เฒ่าก้มศีรษะรับพระราชโองการอย่างสงบเขาไม่โต้แย้งไม่แก้ตัวและไม่อ้อนวอนใดๆเขารู้ดีว่ากระแสน้ำแห่งความลุ่มหลงในอำนาจและอหังการของเจ้าแผ่นดินนั้นเชี่ยวกรากเกินกว่าที่เหตุผลใดๆจะต้านทานได้ชายชราทำเพียงยื่นฎีกาขอลาออกจากตำแหน่งอ้างว่าตนเองชราภาพและมีอาการป่วยเรื้อรังขอถอนตัวกลับไปใช้ชีวิตบั้นปลายที่บ้านเกิดในเมืองผินหยางอิงเจิ้งอนุมัติคำขอลาออกโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยท่านผู้ฟังครับภาพของขุนพลเฒ่าที่เคยค้ำจุนแผ่นดินค่อยๆเดินหลังค่อมออกจากท้องพระโรงไปอย่างเงียบเหงาช่างเป็นภาพที่ตัดกันอย่างสิ้นเชิงกับเสียงโห่ร้องยินดีและเสียงกลองศึกที่รัวกระหน่ำเพื่อส่งทัพ200,000ของหลี่ซิ่นออกจากเมืองหลวงขุนศึกหนุ่มขี่ม้าขาวนำหน้ากองทัพด้วยความห้าวหาญมั่นใจว่าชื่อของตนกำลังจะถูกจารึกลงในหน้าประวัติศาสตร์ในฐานะผู้พิชิตรัชฉู่แต่สิ่งที่หลี่ซิ่นและอิงเจิ้งมองไม่เห็นก็คือพวกเขากำลังส่งทหาร200,000 นายเดินตรงเข้าไปในปากของพยัคฆ์ร้ายที่กำลังรอขย่ำเหยื่อและความประมาทอันเกิดจากอีโก้ของผู้นำในครั้งนี้กำลังจะนำมาซึ่งความสูญเสียที่น่าสยดสยองที่สุดในประวัติศาสตร์การสร้างชาติของจิงซีฮ่องเต้บทเรียนราคาแพงแสนแพงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับท่านผู้ฟังครับกงล้อแห่งประวัติศาสตร์มักจะหมุนซ้ำรอยเดิมเสมอโดยเฉพาะเมื่อมันถูกขับเคลื่อนด้วยเชื้อเพลิงที่ชื่อว่าความประมาทและความหยิ่งพยอง หลังจากที่หลี่ซิ่นได้รับมอบหมายอำนาจและกำลังพล200,000 นายจากจินซีฮ่องเต้ขุนศึกหนุ่มผู้นี้ก็ไม่รอช้าเขาและรองแม่ทัพเหมิงเถียนหรือม่งเถียมได้แบ่งกองทัพออกเป็น2 สายมุ่งหน้าลงใต้ดุจพายุบุหงาที่หวังจะพัดทำลายทุกสิ่งให้ราบคาบในช่วงแรกของการเดินทัพทุกอย่างดูเหมือนจะเข้าข้างรัชฉินไปเสียหมดกองทัพของหลี่ซิ่นสามารถตีฝ่าแนวป้องกันชายแดนของรัชฉู่ได้อย่างง่ายดายยึดเมืองหน้าด่านได้หลายเมืองชัยชนะที่ได้มาอย่างรวดเร็วนี้ยิ่งเป็นเหมือนน้ำมันที่ราดลงบนกองไฟแห่งความลุ่มหลงของทั้งหลี่ซิ่นในสมรภูมิและอิงเจิ้งที่ประทับอยู่บนบัลลังก์ในนครเสียนหยางในหัวของหลี่ซิ่นตอนนั้นภาพการนำตัวกษัตริย์ฉู่กลับไปคุกเข่าแทบเท้าเจ้าแผ่นดินดูอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมเขาเร่งเดินทัพรุกไล่ลึกเข้าไปในดินแดนของศัตรูอย่างไม่ลดละโดยไม่ทันสังเกตเลยว่าภูมิประเทศรอบกายกำลังค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปจากที่ราบกว้างใหญ่ที่ทหารม้าฉินคุ้นเคยบัดนี้พวกเขาเริ่มเข้าสู่เขตป่าดิบชื้นอันเป็นหนองน้ำและหุบเขาที่สลับซับซ้อนม้าศึกชั้นดีจากแดนเหนือเริ่มก้าวขาไม่ออกเมื่อต้องลุยโคลนตมทหารเกราะหนักเริ่มเหนื่อยล้าจากอากาศที่ร้อนชื้นและโรคภัยไข้เจ็บในแดนใต้ที่พวกเขาไม่เคยผ่านพบและที่สำคัญที่สุดหลี่ซิ่นไม่รู้ตัวเลยว่าเขากำลังเดินก้าวเข้าไปในกรงเล็บของพยัคฆ์เฒ่าที่ซุ่มรออยู่อย่างใจเย็นท่านผู้ฟังครับแผ่นดินที่กว้างใหญ่ย่อมมีบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ซ่อนตัวอยู่เสมอหากรัชฉินมีหวังเจี้ยนเป็นเสาหลักรัชฉู่ก็มีจอมทัพไร้พ่ายผู้เป็นดั่งกำแพงเหล็กกล้าปกป้องแผ่นดินใต้นามของเขาคือเซี่ยงเหยียน
หรือที่ท่านผู้ฟังอาจจะคุ้นเคยในพงศาวดารว่าฮางเอียนคุณปู่ของเซี่ยงวี่หรือชอปาอ๋องมหาราชแห่งรัชฉู่ในยุคถัดมานั่นเองครับเซี่ยงเหยียนเป็นแม่ทัพที่ผ่านศึกเหนือเสือใต้มานับไม่ถ้วนเขามองทะลุถึงความใจร้อนและจุดอ่อนของทัพฉินในครั้งนี้ได้อย่างทะลุปลุกโปร่งกลยุทธ์ที่เซี่ยงเหยียนนำมาใช้ไม่ใช่การตั้งป้อมสู้รบแบบแตกหักแต่คือสุดยอดแห่งวิชายืมดาบฆ่าคนโดยใช้ธรรมชาติและความกว้างใหญ่ของรัชฉู่เป็นอาวุธเขาออกคำสั่งให้กองทัพฉู่ถอยร่นทิ้งเมืองเปล่าเผาเสบียงอาหารทำลายสะพานและหลีกเลี่ยงการประทะโดยตรงปล่อยให้หลี่ซิ่นเดินทัพลึกเข้ามาเรื่อยๆหลี่ซิ่นยิ่งตามล่าก็ยิ่งพบแต่ความว่างเปล่าทัพฉินเริ่มยืดขบวนยาวออกไปเรื่อยๆตามการไล่ล่าเส้นทางส่งกำลังบำรุงถูกตัดขาดเสบียงอาหารเริ่มร่อยหรอทหารเริ่มเหนื่อยล้าอ่อนแรงจนถึงขีดสุดความหงุดหงิดและความกระวนกระวายใจเริ่มกัดกินจิตใจของขุนศึกหนุ่มจากผู้ล่าบัดนี้ทัพฉินกำลังถูกสภาพแวดล้อมกลืนกินอย่างช้าๆและแล้วเมื่อเซี่ยงเหยียนประเมินแล้วว่าเหยื่อได้หมดสิ้นเรี่ยวแรงลงอย่างสมบูรณ์แบบเวลาแห่งการเชื่อดเฉือนก็มาถึงในค่ำคืนหนึ่งที่เงียบสงัดขณะที่ทัพหลักของหลี่ซิ่นกำลังพักแรมด้วยความเหนื่อยล้าจู่ๆเสียงกลองศึกและเสียงโห่ร้องที่ดังกึกก้องราวกับฟ้าถล่มแผ่นดินทลายก็ดังขึ้นจากทุกสารทิศกองทัพฉู่ที่หลบซ่อนตัวอยู่ในป่าทึบและหุบเขาได้พุ่งทะยานออกมาดุจฝูงหมาป่ากระหายเลือดเซี่ยงเหยียนนำทัพเข้าตีตลบหลังและบดขยี้ค่ายทัพฉินอย่างไม่ทันตั้งตัวทหารม้าฉินที่เคยเกรียงไกรไม่สามารถจัดกระบวนทัพได้ทันในพื้นที่คับแคบและหนองน้ำทหารฉู่ซึ่งชำนาญพื้นที่มากกว่าเข้าสังหารหมู่ทหารฉินอย่างโหดเหี้ยมทัพของหลี่ซิ่นแตกพ่ายยับเยินไม่มีชิ้นดีเซี่ยงเหยียนไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือเขาออกคำสั่งไล่ล่าทัพฉินที่แตกพ่ายอย่างบ้าคลั่งเป็นการไล่ล่าแบบไม่ให้พักหายใจติดต่อกันถึง3 วัน 3 คืนตลอด3 วัน 3 คืนนั้นกองทัพฉู่ตีค่ายทัพฉินแตกไปถึง2 แห่งสังหารแม่ทัพในกองระดับสูงของฉินไปถึง7 คนทหารฉินล้มตายเกลื่อนกลาดเลือดเจิ่งนองย้อมแม่น้ำแดนใต้จนกลายเป็นสีแดงฉานหลี่ซิ่นขุนศึกผู้เคยประกาศกล้าวว่าจะใช้ทหารเพียง200,000สยบแผ่นดินใต้บัดนี้ต้องทิ้งเกราะทิ้งธงรบและควบม้าหนีตายเอาชีวิตรอดกลับไปยังรัชฉินด้วยสภาพที่ดูไม่จืดพร้อมกับเศษซากกองทัพเพียงหยิบมือที่รอดชีวิตมาได้นี่คือความพ่ายแพ้ที่ย่อยยับที่สุดรุนแรงที่สุดและน่าอัปยศอดสูที่สุดนับตั้งแต่อิงเจิ้งก้าวขึ้นครองราชย์ม้าเร็วควบตะบึงฝ่าความมืดนำใบบอกเหตุแจ้งความพ่ายแพ้มาถึงพระราชวังเสียนหยางทันทีที่อิงเจิ้งได้อ่านรายงานฉบับนั้นบรรยากาศในท้องพระโรงที่เคยเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งพันเย็นเยียบลงราวกับตกลงไปในบ่อขั้วโลกความเงียบที่น่าอึดอัดเข้าปกคลุมจนไม่มีขุนนางคนใดกล้าแม้แต่จะหายใจแรงอิงเจิ้งสุดตัวลงบนบัลลังก์พระหัตถ์ที่ถือม้วนไม้ไผ่สั่นสะท้านความโกรธแค้นความอับอายและความหวาดกลัวตีรวนกันอยู่ในพระทัยเจ้าแผ่นดินผู้ไม่เคยรู้จักคำว่าพ่ายแพ้บัดนี้ถูกตบหน้าอย่างจังด้วยความเป็นจริงอันโหดร้ายหากเซี่ยงเหยียนอาศัยจังหวะนี้ยกทัพตีโต้กลับเข้ามายังดินแดนของฉินความฝันในการรวมแผ่นดินที่สร้างมาทั้งชีวิตอาจพังทลายลงในพริบตาในห้วงเวลาแห่งวิกฤตตึงเครียดสูงสุดนี้เองสติปัญญาและความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงของอิงเจิ้งก็ได้ฉายแสงออกมาท่านผู้ฟังครับผู้นำที่แย่เมื่อทำผิดพลาดจะโยนความผิดให้ลูกน้องแต่ผู้นำที่ยิ่งใหญ่จะกล้ายอมรับความผิดพลาดของตนเองและทำทุกวิถีทางเพื่อแก้ไขมันแม้จะต้องแลกด้วยศักดิ์ศรีทั้งหมดที่มีก็ตามอิงเจิ้งตระหนักได้ในวินาทีนั้นว่าตนเองประเมินรัชฉู่ต่ำเกินไปและที่สำคัญที่สุดตนเองประเมินสายตาอันเฉียบแหลมของหวังเจี้ยนผิดพลาดไปอย่างมหันต์ชายชราผู้นั้นไม่ได้ขี้ขลาดแต่เขามองเห็นความเป็นจริงที่ถูกบดบังด้วยอีโก้ของเจ้าแผ่นดินเตรียมรถม้า
อินเจิ้งเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่าแต่เด็ดขาดข้าจะไปผินหยางข้าจะไปหาแม่ทัพหวังเจี้ยนด้วยตัวข้าเองการเดินทางจากเมืองหลวงเสียนหยางไปยังเมืองผินหยางบ้านเกิดของหวังเจี้ยนไม่ใช่การเสด็จประพาสเพื่อพักผ่อนแต่มันคือการเดินทางไปง้อลูกน้องของผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในแผ่นดินตลอดเส้นทางอิงเจิ้งต้องทนกลืนก้อนเลือดแห่งความอัปยศและข่มอัตตาของความเป็นกษัตริย์เอาไว้จนมิดเมื่อขบวนรถม้าของเจ้าแผ่นดินมาเยือนถึงหน้าจวนอันเงียบสงบของหวังเจี้ยนชายชราผู้กำลังรดน้ำต้นไม้ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบราวกับไม่รับรู้เรื่องราวความวุ่นวายภายนอกต้องรีบออกมารับเสด็จด้วยความประหลาดใจหรืออาจจะแซงทำเป็นประหลาดใจอินเจิ้งก้าวลงจากรถม้าพระองค์ไม่ได้สวมชุดคลุมมังกรเต็มยศเพื่อข่มขวัญแต่กลับก้าวเดินเข้าไปหาหวังเจี้ยนด้วยท่าทีที่อ่อนน้อมเจ้าแผ่นดินผู้หยิ่งพยองยอมก้มพระเศียรโค้งคำนับให้แก่อดีตแม่ทัพชราของตนเองท่านแม่ทัพอิงเจิ้งเอ่ยขึ้นน้ำเสียงเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดอย่างสุดซึ้งข้าน้อยเองข้าน้อยผิดไปแล้วข้าโง่เขลาที่ไม่เชื่อฟังคำเตือนของท่านไปหลงเชื่อความห้าวหาญจอมปลอมของหลี่ซิ่นบัดนี้ทัพฉินพ่ายแพ้ย่อยยับหลี่ซิ่นนำความอัปยศมาสู่แผ่นดินเราท่านแม่ทัพแม้ท่านจะป่วยไข้แต่ขอท่านจงเห็นแก่แผ่นดินต้าฉินเห็นแก่ข้าโปรดกลับมาบัญชาการกองทัพเพื่อล้างอายในครั้งนี้เถิดการที่กษัตริย์เรียกตัวเองว่าข้าน้อยและยอมรับผิดต่อหน้าขุนนางถือเป็นการกระทำที่สะเทือนฟ้าสะเทือนดินมากในยุคนั้นครับท่านผู้ฟังมันแสดงให้เห็นถึงความปรารถนาอย่างแรงกล้าและการยอมสยบอย่างแท้จริงแต่หวังเจี้ยนจิ้งจอกเท่าผู้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างโชคโชนรู้ดีว่านี่คือช่วงเวลาแห่งการต่อรองที่สำคัญที่สุดในชีวิตเขาไม่ได้รีบแต่ครุบข้อเสนอแต่กลับแซงทำเป็นไอ้ข้อแค่ร่างกายสั่นเทาและตอบกลับด้วยน้ำเสียงอันอ่อนระโหยโรยแรงว่าต้าหวางทรงเมตตาข้าพระองค์เกินไปแล้วแต่ข้าพระองค์แก่ชรากระดูกผุพังสติปัญญาก็เลอะเลือนนักไม่อาจรับภาระอันยิ่งใหญ่นี้ได้อีกแล้วขอต้าหวางโปรดเลือกแม่ทัพหนุ่มที่มีความสามารถท่านอื่นเถิดพะยะค่ะหวังเจี้ยนกำลังเล่นเกมจิตวิทยาขั้นสูงครับเขาต้องการทดสอบว่าอิงเจิ้งตื่นจากความหลงผิดอย่างแท้จริงแล้วหรือไม่และที่สำคัญเขาต้องการยืนยันเงื่อนไขเดียวที่จะทำให้เขาชนะศึกนี้ได้อิงเจิ้งได้ยินดังนั้นก็ยิ่งร้อนรนส่งก้าวเข้าไปจับมืออันเหี่ยวย่นของหวังเจี้ยนไว้แน่นพอเถอะท่านแม่ทัพเลิกพูดจาตัดพ้อเช่นนี้เสียทีแผ่นดินนี้หากไม่ใช่ท่านก็ไม่มีผู้ใดสยบรัดฉู่ได้อีกแล้วข้าขอร้องท่านบอกข้ามาเถิดท่านต้องการสิ่งใดข้าพร้อมจะประทานให้ทุกอย่างหวังเจี้ยงเงยหน้าขึ้นสบสายตากับเจ้าแผ่นดินแววตาที่เคยฝ้าฟางกลับเปล่งประกายคมกริบดุจดาบที่ถูกชักออกจากฝักน้ำเสียงของชายชราเปลี่ยนจากความอ่อนล้าเป็นความเด็ดขาดและทรงพลังหากต้าหวังทรงไว้วางใจบังคับให้ข้าพระองค์ผู้เฒ่าต้องนำทัพจริงๆเช่นนั้นทหาร600,000 นายข้าพระองค์ต้องการทหาร600,000 นายขาดไปแม้แต่คนเดียวข้าพระองค์ก็มิอาจรับบัญชาได้พะยะค่ะบรรยากาศรอบกายเงียบงันลงอีกครั้งคำว่า600,000 นายกลับมาหลอกหลอนอิงเจิ้งอีกคราแต่มันต่างจากครั้งก่อนครั้งนี้อิงเจิ้งไม่มีตัวเลือกอื่นอีกแล้วพระองค์หลับตาลงสูดลมหายใจเข้าลึกๆยอมรับชะตากรรมที่ต้องฝากชีวิตและราชบัลลังก์ไว้ในกำมือของชายชราผู้นี้อิงเจิ้งลืมตาขึ้นพร้อมกับพยักหน้าอย่างหนักแน่นตกลง600,000 ก็600,000ข้าจะมอบทหาร600,000 นายให้แก่ท่านแม่ทัพหวังเจี้ยนชะตากรรมของต้าฉินฝากไว้ในมือท่านแล้วแต่ท่านผู้ฟังรู้หรือไม่ครับว่าภายใต้คำว่าตกลงนั้นหัวใจของเจ้าแผ่นดินกำลังเต้นระรัวด้วยความหวาดกลัวขั้นสุดทหาร600,000 นายนี่ไม่ใช่แค่กองทัพแต่มันคือลมหายใจทั้งหมดของรัฐฉินอินเจิ้งทรงรู้ดีว่าพระองค์กำลังมอบดาบที่คมที่สุดในโลกให้กับผู้อื่น
หากหวังเจี้ยนเกิดเปลี่ยนใจหันปลายดาบกลับมาที่เสียนหยางพระองค์จะกลายเป็นกษัตริย์ที่ไร้ทางสู้ทันทีความระแวงที่ว่าเขาจะหักหลังข้าหรือไม่และบัลลังก์ของข้าจะสั่นคลอนหรือไม่มันกัดกินจิตใจของผู้นำสูงสุดจนแทบคลุ้มคลั่งการตกลงครั้งประวัติศาสตร์ได้เกิดขึ้นแล้วครับท่านผู้ฟังกองทัพที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ประวัติศาสตร์จีนเคยบันทึกไว้กำลังจะถูกส่งมอบให้แก่ชายเพียงคนเดียวแต่นี่เพิ่งจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความซับซ้อนทางการเมืองเท่านั้นเพราะเมื่ออำนาจ600,000 นายตกไปอยู่ในมือขุนนางความหวาดระแวงของเจ้าแผ่นดินย่อมก่อตัวขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และหวังเจี้ยนจะรับมือกับดาบที่จ่อคอหอยตัวเองนี้อย่างไรท่านผู้ฟังครับตัวเลข 600,000 อาจจะฟังดูเป็นเพียงสถิติในหน้าประวัติศาสตร์แต่ในความเป็นจริงของยุคจ้านกัวการระดมพลชายชะกัน 600,000 นายมันคือปรากฏการณ์ที่สะเทือนฟ้าสะเทือนดินอย่างแท้จริงครับลองจินตนาการถึงรัฐฉินในเวลานั้นดูสิครับหมู่บ้านแทบทุกแห่งหลงเหลือเพียงคนเฒ่าคนแก่ผู้หญิงและเด็กเล็กทุ่งนาที่เคยเขียวขจีขาดแคลนแรงงานเพาะปลูกเตาหลอมเหล็กทุกแห่งเร่งตีดาบและหล่อหัวลูกศรจนไฟลุกโชนไม่เว้นวันเว้นคืนม้าศึกทุกตัวเสบียงอาหารทุกเม็ดในคลังหลวงของแคว้นฉินถูกกวาดต้อนมารวมกันเพื่อภารกิจระดับชาติเพียงหนึ่งเดียวนั่นคือการขยี้รัดฉู่ให้แหลกเป็นผุยผงและผู้ที่กุมชะตากรรมของสรรพสิ่งเหล่านี้ไว้ในกำมือก็คือชายชราวัยไม้ใกล้ฝั่งนามว่าหวังเจี้ยนณริมฝั่งแม่น้ำป้าสุยชานเมืองเสียนหยางสถานที่ซึ่งใช้เป็นจุดส่งทัพใหญ่ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าคือมหาสมุทรแห่งธงรบสีดำทะมึนที่ปลิวสวัยไปตามสายลมคลื่นมนุษย์ในชุดเกราะหนังเรียงรายสุดลูกหูลูกตาเสียงฝีเท้าของทหารและเสียงร้องของม้าศึกดังกึกก้องราวกับแผ่นดินกำลังจะปริแตกนี่คือแสนยานุภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษยชาติในยุคนั้นเคยรวบรวมมาได้มันคือเครื่องจักรสังหารที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าของประวัติศาสตร์ไปตลอดกาลอิงเจิ้งเจ้าแผ่นดินแห่งรัฐฉินเสด็จมาประทับอยู่บนรถม้าพระที่นั่งเพื่อส่งกองทัพด้วยพระองค์เองพระพักตร์ของพระองค์ดูเรียบเฉยทว่าลึกลงไปในแววตาคู่นั้นกลับซ่อนเร้นพายุแห่งความรู้สึกที่ปั่นป่วนอย่างหนักหน่วงที่สุดท่านผู้ฟังครับในฐานะของสุดยอดผู้นำอิงเจิ้งรู้ดีว่าการมอบอำนาจเด็ดขาดให้ลูกน้องคือสิ่งจำเป็นในการบริหารงานใหญ่แต่ในขณะเดียวกันสัญชาตญาณของกษัตริย์ผู้ระแวงภัยก็กำลังกรีดร้องเตือนอยู่ภายในใจทหาร 600,000 นายนี่คือกองกำลังที่สามารถพลิกแผ่นดินคว่ำราชบัลลังก์และสับเปลี่ยนตัวผู้ปกครองได้ในชั่วข้ามคืนหากหวังเจี้ยนเกิดเปลี่ยนใจสั่งให้ทัพมหึมานี้หันหลังกลับและเดินทัพเข้าบทขยี้เมืองเสียนหยางอิงเจิ้งจะเอาสิ่งใดไปต้านทานกำแพงเมืองหรือทหารรักษาพระองค์เพียงหยิบมือหรือไม่มีทางเลยครับชีวิตของเจ้าแผ่นดินในเวลานี้ถูกแขวนอยู่บนเส้นด้ายที่ชื่อว่าความจงรักภักดีของหวังเจี้ยนเพียงเส้นเดียวเท่านั้นบรรยากาศการส่งทัพที่ควรจะฮึกเหิมจึงถูกปกคลุมไปด้วยความตึงเครียดและมวลอากาศที่หนักอึ้งทุกสายตาจับจ้องไปที่การเผชิญหน้ากันระหว่างเจ้าแผ่นดินผู้วัยหนุ่มกว่ากับยอดแม่ทัพเฒ่าหวังเจี้ยนในชุดเกราะเต็มยศก้าวเดินอย่างเชื่องช้าแต่หนักแน่นเข้ามาหยุดอยู่เบื้องหน้ารถม้าพระที่นั่งเขาคุกเข่าลงทำความเคารพตามธรรมเนียมแต่แทนที่ชายชราจะกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณอันห้าวหาญว่าจะขอถวายชีวิตเพื่อแผ่นดินหรือจะนำชัยชนะมาสู่ต้าฉินให้จงได้เขากลับเงยหน้าขึ้นและเอ่ยประโยคที่ทำให้ขุนนางทั้งปวงถึงกับอ้าปากค้างทูลต้าหวางน้ำเสียงของหวังเจี้ยนแหบพร่าข้าพระองค์แก่ชราลงมากแล้วการออกศึกครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะได้มีชีวิตกลับมาเห็นหน้าลูกหลานอีกหรือไม่ข้าพระองค์จึงมีเรื่องอยากจะกราบทูลขอพระเมตตาที่ดินทำกินผืนงามๆแถบชานเมืองหลวงสักหลายร้อยไร่คฤหาสน์หลังใหญ่ที่สร้างเสร็จใหม่ๆ
และสวนผลไม้ที่ให้ผลผลิตดี ข้าพระองค์ขอพระราชทานสิ่งเหล่านี้เพื่อเป็นหลักประกันให้ลูกหลานของข้าพระองค์ได้อยู่อย่างสุขสบายในภายภาคหน้า จะได้หรือไม่พะยะค่ะความเงียบเข้าปกคลุมริมฝั่งแม่น้ำป้าสุ่ยทันทีคุณนางหลายคนหันมองหน้ากันด้วยความตกตะลึงท่ามกลางช่วงเวลาแห่งความเป็นความตายของชาติท่ามกลางทหาร600,000 นายที่รอคำสั่งเคลื่อนทัพยอดแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่กลับมาทวงถามถึงโฉนดที่ดินและทรัพย์สินเงินทองราวกับพ่อค้าหน้าเลือดที่กำลังต่อรองราคาผักปลาในตลาดอิงเจิ้งชะงักไปชั่วครู่ก่อนจะระเบิดเสียงสรวนออกมาอย่างดัง ท่านแม่ทัพหวังเจี้ยนเอ๋ยท่านจะมากังวลเรื่องความยากจนไปทำไมกันขอเพียงท่านนำชัยชนะกลับมาสยบรัฐชูได้สำเร็จแผ่นดินนี้ทรัพย์สมบัติเหล่านี้ล้วนเป็นของท่านข้าจะประทานให้ท่านอย่างมหาศาลจนท่านใช้ไม่หมดเลยทีเดียวจงไปเถิดไปทำหน้าที่ของท่านให้ดีที่สุดหวังเจี้ยนยังคงตีหน้าเศร้าก้มศีรษะลงและกล่าวสืบไปว่าต้าหวางทรงพระเมตตายิ่งนักแต่ข้าพระองค์เป็นเพียงขุนพลรับใช้แม้จะสร้างความดีความชอบมาบ้างแต่กฎมนเทียนบานก็มิได้อนุญาตให้ขุนนางชั้นผู้น้อยสะสมที่ดินได้มากนักข้าพระองค์เพียงอยากฉวยโอกาสที่ต้าหวางยังทรงเมตตาขอพระราชทานที่ดินและทรัพย์สินเหล่านี้ไว้ล่วงหน้าเพื่อความอุ่นใจของคุณแก่ใกล้ตายพะยะค่ะอิงเจิ้งแย้มพระสวนและพยักหน้ารับปากส่งๆเพื่อให้พิธีการดำเนินต่อไปได้ท้ายที่สุดธงบัญชาการก็ถูกสะบัดกองทัพ600,000 นายเริ่มเคลื่อนขบวนลงใต้มุ่งหน้าสู่รัฐชูเสียงฝีเท้าและเสียงกลองศึกดังกึกก้องกลบเสียงคลื่นในแม่น้ำแต่ท่านผู้ฟังครับเรื่องราวมันไม่ได้จบแค่นั้นและนี่คือจุดเริ่มต้นของสุดยอดวิชาลบรอยระแวงของพยัคฆ์เท่าผู้นี้เมื่อกองทัพเคลื่อนพลออกจากเมืองหลวงไปได้ไม่ไกลนักหวังเจี้ยนก็เรียกตัวนายทหารคนสนิทเข้ามาและสั่งให้ควบม้าเร็วกลับไปที่เมืองเสียนหยางเพื่อนำจดหมายไปถวายแก่อิงเจิ้งเนื้อหาในจดหมายไม่ได้รายงานถึงความคืบหน้าของกองทัพหรือกลยุทธ์การรบใดๆทั้งสิ้นแต่มันคือลิสต์รายการทรัพย์สินที่เขาต้องการเพิ่มเติมเขาขอสระบัวขนาดใหญ่ขอสวนป่าสำหรับล่าสัตว์ขอทองคำเพิ่มอีกหลายหีบและไม่ใช่แค่ครั้งเดียวครับตลอดการเดินทัพไปจนถึงด่านอู่กวนซึ่งเป็นพรมแดนสุดท้ายก่อนเข้าสู่เขตแดนของรัฐชูหวังเจี้ยนส่งม้าเร็วกลับไปหาอิงเจิ้งถึง5 ครั้งติดต่อกัน5 ครั้งที่ทวงถามแต่เรื่องที่ดินบ้านเรือนและเงินทองการกระทำที่ดูราวกับตาแก่หน้าเงินนี้สร้างความอับอายและหงุดหงิดใจให้กับเหล่าขุนพลระดับสูงในกองทัพฉินเป็นอย่างมากโดยเฉพาะขุนศึกหนุ่มที่เปี่ยมด้วยอุดมการณ์พวกเขารู้สึกเสื่อมศรัทธาในตัวผู้บัญชาการสูงสุดของตนเองจนในที่สุดนายทหารคนสนิทผู้หนึ่งทนความอัปยศไม่ไหวต้องเดินเข้าไปในเต็นท์บัญชาการของหวังเจี้ยนและกล่าวท้วงติ่งด้วยความอึดอัดใจท่านแม่ทัพใหญ่การที่ท่านส่งม้าเร็วไปขอพระราชทานทรัพย์สมบัติและที่ดินจากต้าหวางซ้ำแล้วซ้ำเล่าเช่นนี้มันช่างดูเกินไปสักหน่อยหรือไม่ขอรับทหารทั้งกองทัพต่างซุบซิบนินทาว่าท่านเห็นแก่ลาภยศเงินทองมากกว่าภารกิจของชาติซะอีกท่านไม่กลัวว่าต้าหวางจะกริ้วเอาหรือขอรับหวังเจี้ยนที่กำลังนั่งจิบชาอย่างใจเย็นวางถ้วยชาลงช้าๆชายชราทอดสายตามองขุนพลหนุ่มด้วยแววตาที่ลึกล้ำเกินกว่าที่ใครจะหยั่งถึงเขาถอนหายใจเบาๆก่อนจะเผยรอยยิ้มบางๆที่มุมปากพวกเจ้ายังอ่อนหัดนักหวังเจี้ยนเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบพวกเจ้ารู้จักวิธีทำศึกรู้วิธีฆ่าศัตรูแต่พวกเจ้าไม่รู้จักจิตใจของต้าหวางเลยแม้แต่น้อยขุนพลหนุ่มขมวดคิ้วด้วยความมึนงงท่านแม่ทัพหมายความว่าอย่างไรขอรับต้าหวางของเราหวังเจี้ยนลดเสียงลงเล็กน้อยทรงเป็นผู้ที่มีพระทัยเด็ดขาดเหี้ยมหาญและเปี่ยมไปด้วยความมักระแวงต่อผู้คนรอบข้างมาตั้งแต่กำเนิดบัดนี้พระองค์ได้มอบทหาร600,000 นาย
ซึ่งก็คือขุมกำลังทั้งหมดของแผ่นดินฉินให้อยู่ในมือของข้าแต่เพียงผู้เดียวเจ้าคิดหรือว่าพระองค์จะประทับกินอิ่มนอนหลับอยู่บนบัลลังก์ได้อย่างสบายใจในพระทัยของต้าหวางตอนนี้คงเต็มไปด้วยความหวาดผวาว่าข้าจะนำทัพ600,000นี้ก่อกบฏและหันคมหอกกลับไปที่เสียนหยางหวังเจี้ยนลุกขึ้นยืนเดินไปที่หน้าต่างเต็นท์มองออกไปเห็นค่ายทหารที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตาการที่ข้าขอที่ดินขอคฤหาสน์ขอทรัพย์สมบัติมากมายในเขตเมืองหลวงก็เพื่อแสดงให้ต้าหวางเห็นว่าข้าหวังเจี้ยนเป็นเพียงตาแก่ที่มักมากในทรัพย์สินลุ่มหลงในความสุขสบายของบั้นปลายชีวิตข้าต้องการให้พระองค์เห็นว่าความทะเยอทะยานสูงสุดของข้าไม่ใช่การตั้งตนเป็นใหญ่ไม่ใช่การแย่งชิงบัลลังก์แต่เป็นเพียงการสร้างฐานะให้มั่นคงเพื่อให้ลูกหลานได้เสวยสุขบนกองเงินกองทองก็เท่านั้นเขาหันกลับมามองนายทหารคนสนิทด้วยสายตาที่เฉียบคมและที่สำคัญที่สุดทรัพย์สินและที่ดินทั้งหมดที่ข้าขอล้วนตั้งอยู่ในเขตเมืองหลวงเสียนหยางซึ่งอยู่ใต้จมูกของต้าหวางทั้งสิ้นนี่คือการส่งตัวประกันทางอ้อมข้ากำลังบอกต้าหวางว่าหากข้าคิดคดทรยศทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่ข้าเพียรพยายามขอมารวมถึงครอบครัวและลูกหลานของข้าที่อาศัยอยู่ในคฤหาสน์เหล่านั้นย่อมถูกประหาร7 ชั่วโคตรและริบทรัพย์จนหมดสิ้นนี่ต่างหากคือยาคลายเครียดชั้นดีที่จะสยบความระแวงของต้าหวางได้นี่คือศิลปะการเมืองขั้นสูงระดับปรมาจารย์ครับหวังเจี้ยนรู้ว่าการทำลายความระแวงของคนระดับฮ่องเต้ไม่สามารถใช้คำสาบานได้เขาจึงต้องเล่นบทบาทเป็นตาแก่ที่ทะเยอทะยานแค่เรื่องปากท้องเพื่อสื่อสารว่าข้าไม่ได้อยากได้อำนาจรัฐข้าอยากได้แค่สมบัติการสละภาพลักษณ์แม่ทัพผู้สูงส่งยอมถูกลูกน้องนินทาเหยียดหยามเพื่อแลกกับความไว้วางใจจากผู้มีอำนาจสูงสุดนี่แหละครับคือการชิงไหวชิงพริบที่ล้ำลึกที่สุดซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้หวังเจี้ยนรอดตายและรักษาหัวไว้บนบ่าได้จนจบสงครามท่านผู้ฟังครับนี่คือบทเรียน Corporate Politics หรือการเมืองในองค์กรระดับ Masterpiece เลยครับเมื่อคุณมีอำนาจล้นมือและเจ้านายเริ่มระแวงว่าคุณจะตั้งบริษัทแข่งหรือแย่งเก้าอี้การแสดงความจงรักภักดีด้วยคำพูดนั้นไร้ค่าเพราะใครๆก็พูดได้แต่หวังเจี้ยนเลือกใช้วิธีแสดงจุดอ่อนและความปรารถนาที่คับแคบของตนเองออกมาเขาเลือกที่จะทำลายภาพลักษณ์มหาบุรุษผู้สูงส่งของตนเองยอมโดนลูกน้องนินทาว่าเป็นตาแก่หน้าเงินเพื่อแลกกับการลบรอยระแวงในใจเจ้านายและมันก็ได้ผลอย่างชะงัดนักณพระราชวังเสียนหยางเมื่ออิงเจิ้งได้รับจดหมายฉบับที่5ของหวังเจี้ยนแทนที่พระองค์จะกริ้วตามที่ขุนนางหลายคนคาดการณ์เจ้าแผ่นดินหนุ่มกลับระเบิดเสียงหัวเราะออกมาอย่างกึกก้องและเบิกบานใจที่สุดในรอบหลายเดือน ดูเอาเถิดแต่เท่าหวังเจี้ยนผู้นี้ช่างหน้าด้านหน้าทนซิจริงอิงเจิ้งโยนม้วนไม้ไผ่ลงบนโต๊ะด้วยความขบขันยังไม่ทันจะได้ปะทะกับศัตรูก็ส่งคนมาทวงโฉนดที่ดินจากข้าเสียแล้วสงสัยจะกลัวข้าเบี้ยวสัญญากระมังช่างเป็นตาแก่ที่งกเงินงกทองเสียไม่มีเหล่าขุนนางที่เฝ้าแหนต่างพากันหัวเราะตามแต่ไม่มีใครล่วงรู้เลยว่าภายใต้เสียงหัวเราะของเจ้าแผ่นดินนั้นภูเขาแห่งความหวาดระแวงลูกใหญ่ที่กดทับอยู่ในพระทัยได้ถูกยกออกไปจนหมดสิ้นแล้วอิงเจิ้งสรุปในใจได้ทันทีว่าคนที่มีเป้าหมายชีวิตแค่การรวยทางลัดและห่วงความสุขสบายของลูกหลานย่อมไม่มีความกล้าและอุดมการณ์พอที่จะก่อกบฏล้มล้างราชบัลลังก์อย่างแน่นอนเมื่อความเชื่อใจที่ถูกสร้างขึ้นจากการจัดฉากอย่างแนบเนียนกลับคืนมาอิงเจิ้งก็ไม่กังวลเรื่องการส่งเสบียงและการสนับสนุนกองทัพ600,000 นายอีกต่อไปทัพของหวังเจี้ยนได้รับการซัพพอร์ตอย่างเต็มที่แบบ 100%ไร้ซึ่งรอยต่อไร้ซึ่งการเมืองเตะตัดขาจากเบื้องหลังบัดนี้ประการทางจิตวิทยาที่ยากที่สุดได้ถูกทำลายลงแล้วหวังเจี้ยนสามารถหันหลังให้กับความวุ่นวายในราชสำนักและหันหน้าเข้าสู่สมรภูมิที่แท้จริงได้อย่างเต็มตัวเขาพร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับเซี่ยงเหยียน
พยัคฆ์เท่าแห่งแคว้นฉูในศึกแห่งศตวรรษที่กำลังจะอุบัติขึ้นการปะทะกันของสองยอดกุนซือรุ่นเก่าที่อาศัยความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวจะดุเดือดและกินเวลายาวนานเพียงใดโปรดรอติดตามในพาร์ทต่อไปครับท่านผู้ฟังท่านผู้ฟังครับหากจะเปรียบเทียบการทำศึกสงครามเป็นดั่งศิลปะแขนงหนึ่งการปะทะกันระหว่างหลี่ซิ่นและเซี่ยงเหยียนในครั้งก่อนก็คงเปรียบเสมือนภาพวาดสีน้ำมันที่สาดกระเซ็นไปด้วยความรุนแรงรวดเร็วและจบลงด้วยสีแดงฉานของเลือดแต่ทว่าการเผชิญหน้ากันระหว่างยอดกุนซือเท่าทั้งสองหวังเจี้ยนแม่ทัพใหญ่วัยชราแห่งรัฐฉินและเซี่ยงเหยียนพยัคฆ์เท่าไร้พ่ายแห่งรัฐฉู่ในครั้งนี้มันกลับกลายเป็นศิลปะแห่งความเงียบงันเป็นมหากาพย์แห่งความนิ่งที่ซ่อนความตายไว้ในทุกอนูของอากาศเมื่อคลื่นมนุษย์ในชุดเกราะสีดำทะมึนกว่า600,000 นายเคลื่อนตัวมาจนถึงพรมแดนของรัฐฉู่แผ่นดินแดนใต้ก็ราวกับจะทรุดตัวลงด้วยน้ำหนักแห่งแสนยานุภาพเซี่ยงเหยียนผู้ซึ่งเพิ่งจะบดขยี้ทัพของหลี่ซิ่นมาหมาดๆได้เตรียมการต้อนรับผู้มาเยือนอย่างสมเกียรติเขาระดมพลชายชะกันทั้งหมดเท่าที่รัฐฉู่จะหาได้สร้างแนวป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ประวัติศาสตร์แดนใต้เคยมีมาขุดคูเมืองลึกสร้างหอรบสูงตระหง่านและวางค่ายกลซุ่มโจมตีไว้ตามจุดยุทธศาสตร์ทุกแห่งที่ทัพฉินจะต้องเคลื่อนผ่านเซี่ยงเหยียนยืนอยู่บนหอสังเกตการณ์ทอดสายตามองไปเบื้องหน้าเขารอคอยให้ทัพฉินที่มีกำลังพลมากกว่าบุกตะลุยเข้ามาอย่างบ้าคลั่งตามสไตล์ของกองทัพที่กำลังหิวหายชัยชนะเซี่ยงเหยียนเตรียมพร้อมที่จะใช้กลยุทธ์ตั้งรับและสวนกลับดึงทัพฉินให้เข้ามาติดลมในสมรภูมิที่เขาได้เปรียบเพื่อจะบดขยี้กองทัพ600,000 นี้ให้กลายเป็นปุ๋ยบำรุงผืนป่าแห่งรัฐฉู่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงกลับทำให้พระยัคฆ์เท่าแห่งรัฐฉู่ถึงกับขมวดคิ้วด้วยความประหลาดใจอย่างที่สุดเมื่อกองทัพมหึมาของหวังเจี้ยนเดินทางมาถึงจุดปะทะแทนที่ยอดแม่ทัพแห่งฉินจะสั่งลั่นกองรบและส่งทหารเข้าบุกทะลวงเขากลับออกคำสั่งที่ทำให้ทหารฉินทั้ง600,000 นายต้องตกตะลึงหยุดการเคลื่อนทัพทั้งหมดให้ทหารทุกนายตั้งค่ายขุดคูสนามเพลาะให้ลึกที่สุดสร้างกำแพงค่ายให้สูงและหนาที่สุดเสริมป้อมค่ายให้แข็งแกร่งดังภูผาเหล็กและหากผู้ใดบังอาจก้าวเท้าออกจากค่ายเพื่อไปท้าทายศัตรูหรือล่อไปปะทะกับทหารฉู่แม้แต่ผู้เดียวโทษของมันคือตัดหัวเสียบประจานท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงความรู้สึกของทหารฉินดูสิครับพวกเขาคือเครื่องจักรสังหารที่ถูกฝึกฝนมาเพื่อฆ่าฟันเป็นชายชะกันที่ถูกระดมมาอย่างยากลำบากจากบ้านเกิดเมืองนอนพวกเขากำชับอาวุธแน่นเลือดในกายสูบฉีดด้วยความฮึกเหิมพร้อมจะฉีกกระชากศัตรูแต่จู่ๆผู้บัญชาการสูงสุดกลับสั่งให้พวกเขากลายร่างเป็นเต่าหดหัวอยู่ในกระดองห้ามออกไปสู้รบเด็ดขาดความอึดอัดขัดใจเริ่มก่อตัวขึ้นในค่ายทัพฉินแต่ด้วยอาญาสิทธิ์ที่เด็ดขาดของหวังเจี้ยนไม่มีใครกล้าฝ่าฝืนค่ายทหารขนาดมหึมาที่กินพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลถูกสร้างขึ้นอย่างรวดเร็วและแน่นหนาจนแทบจะกลายเป็นเมืองหลวงแห่งใหม่ทางฝั่งเซี่ยงเหยียนเมื่อเห็นว่าศัตรูไม่ยอมบุกเข้ามาตามแผนเขาก็เริ่มกระวนกระวายพยัคฆ์เท่ารู้ดีว่าการปล่อยให้กองทัพขนาด600,000 นายมาตั้งป้อมกดดันอยู่หน้าบ้านไม่ใช่เรื่องดีแน่เซี่ยงเหยียนจึงเริ่มปฏิบัติการสงครามประสาทหรือยั่วยุเพื่อดึงให้ทัพฉินตะบะแตกในทุกๆวันทหารฉู่จะถูกส่งมายืนเรียงแถวหน้าค่ายของทัพฉินพวกเขาตีกลองรัวดังสนั่นตะโกนด่าทอด้วยถ้อยคำที่หยาบคายที่สุดเท่าที่จะสรรหามาได้หยามเกียรติหวังเจี้ยนว่าเป็นตะแก่ขี้ขลาดตะขาวหยามทหารฉินว่าเป็นพวกสุนัขลอบกัดที่ไม่กล้าสู้ซึ่งหน้าบางครั้งถึงขั้นส่งเสื้อผ้าสตรีมาให้หวังเจี้ยนเพื่อเยาะเย้ยว่าทัพฉินนั้นอ่อนแอยิ่งกว่าผู้หญิงเสียงด่าทอเหล่านี้ลอยข้ามกำแพงค่ายเข้ามาทุกวันทหารฉินหลายคนโกรธจนเลือดขึ้นหน้ากำหมัดแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อแม่ทัพในกองหลายคนทนความอัปยศไม่ไหววิ่งเข้าไปในเต็นท์บัญชาการ
คุกเข่าโขกศีรษะขอร้องให้หวังเจี้ยนอนุญาตให้พวกเขานำทัพออกไปสั่งสอนพวกปากหอยปากปูแห่งรัฐฉูแต่หวังเจี้ยนชายชราผู้ผ่านโลกมาอย่างโชคโชนกลับนั่งจิบชาและเล่นหมากกระดานอย่างใจเย็นราวกับหูหนวกตาบอดต่อเสียงกลด่าเหล่านั้นปล่อยให้พวกมันด่าไปหวังเจี้ยนเอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบเมื่อพวกมันด่าจนคอแห้งและเหนื่อยล้าพวกมันก็จะหยุดไปเองหน้าที่ของพวกเจ้าไม่ใช่การออกไปสู้รบแต่คือการดูแลทหารในกองทัพให้อยู่ดีกินดีที่สุดนี่คือความสุดยอดของหวังเจี้ยนครับท่านผู้ฟังเขาเปลี่ยนค่ายทหารที่ตึงเครียดให้กลายเป็นค่ายพักร้อนขนาดยักษ์เขาออกคำสั่งให้พ่อครัวทำอาหารเนื้อสัตว์และข้าวสวยร้อนๆให้ทหารกินอิ่มหนำสำราญทุกมื้ออนุญาตให้ทหารพักผ่อนอย่างเต็มที่และเพื่อไม่ให้ทหารเกิดความเบื่อหน่ายหรือฟุ้งซ่านหวังเจี้ยนได้จัดการแข่งขันกีฬาขึ้นภายในค่ายให้ทหารได้เล่นกระโดดไกลแข่งขันขว้างหินปล้ำมวยปล้ำและประลองพละกำลังกันอย่างสนุกสนานวันเวลาผ่านไปจากวันเป็นเดือนจากเดือนล่วงเลยเข้าสู่ฤดูกาลใหม่กองทัพ600,000 นายของฉินไม่เคยก้าวเท้าออกจากค่ายเลยแม้แต่ก้าวเดียวลองคิดดูสิครับการรักษากองทัพขนาดมหึมาถึง600,000 คนให้อยู่เฉยๆเป็นเวลานานนับปีต้องใช้เสบียงอาหารมหาศาลเพียงใดหากเป็นกษัตริย์องค์อื่นคงมีราชองค์การเรียกตัวแม่ทัพกลับมาลงโทษฐานผลาญงบประมาณแผ่นดินไปแล้วแต่ด้วยสุดยอดวิชาลบรอยระแวงที่หวังเจี้ยนได้ทำไว้ในพาร์ทที่แล้วอิงเจิ้งเจ้าแผ่นดินแห่งฉินกลับเชื่อมั่นในตัวยอดแม่ทัพผู้นี้อย่างหมดใจอิงเจิ้งทำหน้าที่เป็นสุดยอดฝ่ายสนับสนุนพระองค์ทรงสั่งให้ลำเลียงเสบียงอาหารคนข้าวสารและเสบียงกรังจากทั่วทุกสารทิศในรัฐฉินส่งตรงมายังค่ายของหวังเจี้ยนอย่างไม่ขาดสายทัพฉินจึงมีเสบียงเต็มคลังทหารแข็งแรงสมบูรณ์ขวัญกำลังใจดีเยี่ยมในทางกลับกันทางฝั่งรัฐฉู่ของเซี่ยงเหยียนสถานการณ์กำลังเลวร้ายลงเรื่อยๆอย่างเงียบๆท่านผู้ฟังครับนี่คือความโหดร้ายของยุทธศาสตร์ slow burn หรือการเชือดเฉือนกันด้วยเวลาเซี่ยงเหยียนเกณฑ์ผู้ชายเกือบทั้งรัฐมาตระเตรียมทำศึกทุ่งนาในรัฐฉู่ถูกทิ้งร้างไร้คนเพาะปลูกเมื่อเวลาผ่านไปแรมปีเสบียงอาหารในคลังของรัฐฉู่ก็เริ่มร่อยหรอลงอย่างน่าใจหายทหารฉู่ที่ต้องมายืนด่าทอและเตรียมพร้อมรบอยู่ทุกวันเริ่มเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจจากที่เคยฮึกเหิมบัดนี้ความตึงเครียดความหิวโหยและความเบื่อหน่ายได้เข้ามาเกาะกินหัวใจของกองทัพฉู่เซี่ยงเหยียนรู้ตัวแล้วว่าเขาตกหลุมพรางที่ลึกที่สุดของหวังเจี้ยนเข้าให้แล้วแต่เท่าหวังเจี้ยนไม่ได้ขี้ขลาดแต่เขากำลังใช้ความกว้างใหญ่และทรัพยากรที่เหนือกว่าของรัฐฉินบีบคอรัฐฉู่ให้ขาดใจตายอย่างช้าๆมันคือการทำสงครามเศรษฐกิจและโลจิสติกส์อย่างแท้จริงเซี่ยงเหยียนพยายามส่งทหารเข้าโจมตีค่ายฉินหลายครั้งเพื่อบีบให้เกิดการปะทะแต่ค่ายของทัพฉินก็แข็งแกร่งเกินกว่าจะตีแตกได้ทหารฉู่ต้องถอยกลับไปพร้อมกับความสูญเสียและเสบียงที่ลดน้อยลงไปอีกเราต้องให้ความเป็นธรรมกับแม่ทัพเซี่ยงเหยียนด้วยครับท่านผู้ฟังรัฐฉู่และเซี่ยงเหยียนไม่ได้กระจอกเลยแม้แต่น้อยพวกเขามีความกล้าหาญมีสปิริตนักรบที่พร้อมจะแลกชีวิตแต่สิ่งที่พวกเขาพ่ายแพ้อย่างหมดรูปคือความนิ่งของหวังเจี้ยงต่างหากเซี่ยงเหยียนพยายามดิ้นรนทุกวิถีทางงัดกลยุทธ์สารพัดมาใช้เพื่อกระตุ้นให้เกิดการรบแต่เหมือนเอากำปั้นไปทุบก้อนสำลียิ่งดิ้นรนทัพฉู่ก็ยิ่งหมดแรงการให้เห็นความพยายามอย่างถึงที่สุดของศัตรูระดับตำนานอย่างเซี่ยงเหยียนยิ่งทำให้ความอดทนของหวังเจี้ยนดูยิ่งใหญ่และน่าสะพรึงกลัวขึ้นอีกเป็น10 เท่าจนกระทั่งวันหนึ่งหวังเจี้ยนได้เรียกทหารสอดแนมเข้ามาถามไถ่ความเป็นไปในค่ายช่วงนี้ทหารของเรากำลังเล่นสนุกอะไรกันอยู่หวังเจี้ยนเอ่ยถามเรียนท่านแม่ทัพใหญ่ตอนนี้ทหารพากันเล่นแข่งขันขว้างหินและประลองกำลังกันขอรับพวกเขามีเรี่ยวแรงมหาศาลคึกคักและกระหายที่จะออกไปทำศึกจนแทบจะทนไม่ไหวแล้วขอรับหวังเจี้ยนได้ยินดังนั้นดวงตาที่เคยลุกต่ำราวกับคนง่วงนอนตลอดเวลาพลันเบิกกว้างและเปล่งประกายเจิดจ้าดุจพญาอินทรีที่จ้องตะครุบเหยื่อเขาลุกขึ้นยืนรอยยิ้มเยือกเย็นปรากฏบนใบหน้าถึงเวลาแล้วชายชราพึมพำกับตัวเอง
กองทัพของเราได้พักผ่อนจนกล้ามเนื้อทุกมัดเปี่ยมไปด้วยพละกำลังความโกรธแค้นจากการถูกด่าทอถูกอัดแน่นไว้นานนับปีบัดนี้กองทัพของเราเปรียบเสมือนสปริงที่ถูกกดทับจนถึงขีดสุดพร้อมที่จะดีดตัวออกไปทำลายล้างทุกสิ่งแล้วส่วนทัพฉู่ตอนนี้เปรียบดั่งไม้ผุๆที่ใกล้จะหักโค่นในเวลาเดียวกันนั่นเองเซี่ยงเหยียนผู้ถูกความหิวโหยและแรงกดดันทางการเมืองจากเมืองหลวงของฉู่บีบคั้นจนถึงทางตันจำใจต้องตัดสินใจครั้งสำคัญที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตแม่ทัพเมื่อเห็นว่าทัพฉินไม่มีทีท่าว่าจะบุกและเสบียงก็กำลังจะหมดลงเซี่ยงเหยียนจึงจำใจออกคำสั่งให้กองทัพฉู่ถอนกำลังกลับไปทางทิศตะวันออกเพื่อหาเสบียงและพักสายตาการถอนทัพคือช่วงเวลาที่เปราะบางที่สุดของการทำสงครามและในวินาทีที่ธงรบของแคว้นฉู่เริ่มหันหลังกลับขบวนทัพเริ่มคลายตัวเพื่อเคลื่อนย้ายเสียงแตรเขาสัตว์ของกองทัพฉินที่หลับไหลมานานนับปีก็ดังกึกก้องกำปนาตขึ้นปังปังปังประตูค่ายเหล็กกล้าของทัพฉินถูกเปิดออกอย่างพร้อมเพรียงทหาร600,000 นายที่อัดอั้นตันใจมาตลอด1 ปีเต็มพุ่งทะยานออกมาดุจกระแสน้ำป่าที่ไหลทะลักออกจากเขื่อนแปะพวกเขาไม่ได้วิ่งเหมือนคนธรรมดาแต่พุ่งไปข้างหน้าราวกับสัตว์ป่ากระหายเลือดที่ถูกปล่อยออกจากกรงเสียงโห่ร้องของทหารฉิน600,000 คนดังสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งแผ่นดินฟ้าดินราวกับจะถล่มทลายเซี่ยงเหยียนหันขวับกลับมามองภาพเบื้องหน้าคือคลื่นสีดำมฤตยูที่พัดโหมเข้ามาด้วยความเร็วและพลังทำลายล้างที่ไม่อาจหยุดยั้งได้พยัคฆ์เท่าแห่งแคว้นฉู่เบิกตากว้างสันหลังเย็นวาบในที่สุดเขาก็เข้าใจอย่างถ่องแท้ถึงความน่าสะพรึงกลัวของความอดทนของบุรุษที่ชื่อว่าหวังเจี้ยนแต่ทุกอย่างมันสายเกินไปเสียแล้วจุดจบของแคว้นมหาอำนาจแดนใต้กำลังจะถูกจารึกด้วยเลือดในพริบตาต่อจากนี้ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ฟังครับในหน้าประวัติศาสตร์การทำศึกสงครามมีคำกล่าวหนึ่งที่ว่าการถอนทัพคือช่วงเวลาที่เปราะบางที่สุดและอันตรายที่สุดเพราะมันคือห้วงเวลาที่กองทัพกำลังหันหลังให้กับศัตรูขบวนรบที่เคยจัดเรียงอย่างแน่นหนาเพื่อป้องกันการโจมตีบัดนี้ต้องคลายตัวออกเป็นแนวยาวเพื่อความสะดวกในการเดินทางสมาธิของทหารไม่ได้อยู่ที่การเข็นฆ่าแต่อยู่ที่การมุ่งหน้ากลับสู่ที่ตั้งและที่สำคัญที่สุดจิตวิทยาของทหารที่กำลังถอนทัพคือจิตวิทยาของคนที่หมดใจที่จะสู้รบแล้วเซี่ยงเหยียนพยัคฆ์เท่าแห่งแคว้นฉู่รู้กฎข้อนี้ดีกว่าใครแต่เขาไม่มีทางเลือกอื่นความอดอยากหิวโหยที่กัดกินกองทัพและแรงกดดันมหาศาลบีบบังคับให้เขาต้องสั่งเคลื่อนย้ายกำลังพลในจังหวะที่ย่ำแย่ที่สุดและในวินาทีที่ทัพฉู่หันหลังให้ค่ายของรัฐฉินนั่นเองหวังเจี้ยนจิ้งจอกเท่าผู้เฝ้ารอคอยจังหวะนี้มาตลอด1 ปีเต็มก็ได้ปลดปล่อยมัจจุราชสีดำจำนวน600,000 ตนออกจากกรงขังภาพที่เกิดขึ้นเบื้องหน้าเซี่ยงเหยียนคือภาพที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะได้เห็นในชีวิตคลื่นมนุษย์ในชุดเกราะสีดำทะมึนพุ่งทะยานออกมาจากค่ายที่เปิดกว้างราวกับเขื่อนแตกทหารฉินไม่ได้วิ่งด้วยฝีเท้าของคนธรรมดาแต่พวกเขาพุ่งทะยานด้วยสัญชาตญาณดิบของสัตว์ป่าที่ถูกขังให้อดกลั้นมาเป็นเวลานานความโกรธแค้นจากการถูกด่าทอหยามเกียรติทุกวันพละกำลังที่ถูกสะสมจากการกินอิ่มนอนหลับและฝึกซ้อมมาแรมปีบัดนี้ได้แปรเปลี่ยนเป็นพลังทำลายล้างที่บ้าคลั่งไร้ขีดจำกัดเสียงโห่ร้องของทหารฉิน600,000 คนดังกึกก้องกำปนาตราวกับฟ้าถล่มแผ่นดินทลายเสียงกระหึ่มนั้นสั่นสะเทือนไปถึงซวงอกของทหารฉู่ทุกคนที่กำลังเดินเท้าถอนกำลังความตื่นตระหนกสุดขีดแล่นพล่านไปทั่วทั้งกองทัพแดนใต้ขบวนทัพที่กำลังยืดขยายยาวเหยียดเกิดความโกลาหลวุ่นวายในทันทีทหารที่อยู่รังท้ายหันกลับมามองเห็นคลื่นสีดำที่กำลังกลืนกินผืนดินเข้ามาด้วยความเร็วอันน่าเหลือเชื่อ
พวกเขาทิ้งอาวุธทิ้งเสบียงและเริ่มวิ่งหนีเอาชีวิตรอดนี่ไม่ใช่การปะทะกันของกองทัพสองฝั่งแต่มันคือการสังหารหมู่ฝ่ายเดียวอย่างแท้จริงครับท่านผู้ฟังทัพม้าเหล็กแห่งฉินซึ่งนำโดยขุนศึกหนุ่มเหมิงเถียนพุ่งทะลวงเข้าใส่ท้ายขบวนของทัพฉู่ราวกับมีดร้อนๆที่กรีดลงบนเนยดาบและหอกของทหารฉินตวัดแกว่งฟาดฟันร่างของศัตรูขาดสะบั้นครั้งแล้วครั้งเล่าทหารฉู่ที่เหนื่อยล้าหิวโหยและเสียขวัญไม่มีเรี่ยวแรงแม้แต่จะยกดาบขึ้นป้องกันตัวพวกเขาล้มตายเกลื่อนกลาดราวกับใบไม้ร่วงในฤดูใบไม้ร่วงเลือดสีแดงฉานสาดกระเซ็นย้อมผืนดินแดนใต้จนกลายเป็นนรกบนดินเซี่ยงเหยียนพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะกอบกู้สถานการณ์เขายืนอยู่บนรถม้าบัญชาการตะโกนสั่งการจนเสียงแหบแห้งสั่งให้ทหารจัดกระบวนทัพสั่งให้พลธนูยิงสกัดสั่งให้ทหารม้าเข้าต้านทานแต่ทุกอย่างเปล่าประโยชน์ความตื่นตระหนกได้ลุกลามราวกับไฟลามทุ่งไม่มีใครฟังคำสั่งของใครอีกต่อไปทหารฉู่เหยียบย่ำกันเองเพื่อหนีตายกองทัพที่เคยเกรียงไกรที่สุดของรัฐฉู่บัดนี้แตกสลายลงอย่างไม่มีชิ้นดีหวังเจี้ยนไม่ได้ลงมาร่วมจับดาบฟาดฟันด้วยตนเองชายชรายังคงนั่งสงบนิ่งอยู่บนหอสังเกตการณ์ในค่ายมองดูผลงานศิลปะแห่งความตายที่เขาสร้างขึ้นด้วยความเยือกเย็นเขาส่งสัญญาณธงสั่งให้กองทัพฉินแบ่งกำลังออกเป็นหลายสายโอบล้อมทัพฉู่ไว้อย่างแน่นหนาไม่ปล่อยให้ศัตรูเล็ดลอดหนีรอดไปได้แม้แต่คนเดียวนี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงยืนกรานว่าต้องใช้ทหารถึง600,000 นายเพราะการจะโอบล้อมและบดขยี้กองทัพขนาดใหญ่ในพื้นที่กว้างขวางของรัฐฉู่หากมีกำลังพลน้อยกว่านี้ย่อมเกิดช่องโหว่ให้ศัตรูหนีรอดไปรวมตัวกันใหม่ได้อย่างแน่นอนการไล่ล่าดำเนินไปอย่างหฤโหดทัพฉินรุกไล่บดขยี้ทัพฉู่จากเมืองหนึ่งสู่อีกเมืองหนึ่งจากหุบเขาสู่แม่น้ำเซี่ยงเหยียนนำกองกำลังที่เหลือเพียงหยิบมือถอยร่นอย่างสิ้นหวังบาดแผลเต็มตัวทั้งรอยดาบและรอยเกาทันแต่บาดแผลทั้งร่างกายไหนเลยจะเจ็บปวดเท่าบาดแผลในจิตใจเขาตระหนักแล้วว่ารัฐฉู่แผ่นดินเกิดของเขากำลังจะถึงกาลอวสานในเงื้อมมือของเขาเองในที่สุดทัพของเซี่ยงเหยียนก็ถูกต้อนจนมุมที่เมืองฉีหนานกองทัพฉินล้อมเมืองไว้ทุกทิศทางราวกับกำแพงเหล็กกล้าไร้ซึ่งหนทางหนีไร้ซึ่งกำลังหนุนเซี่ยงเหยียนยืนอยู่บนกำแพงเมืองที่พังทลายมองดูธงสีดำของรัฐฉินที่โบกสะบัดอยู่เต็มท้องทุ่งพยัคฆ์เท่าผู้ไร้พ่ายแห่งแดนใต้บัดนี้ถูกต้อนจนถึงทางตันท่านผู้ฟังครับวาระสุดท้ายของวีรบุรุษมักจะมาพร้อมกับความโศกเศร้าที่บาดลึกเสมอเซี่ยงเหยียนปฏิเสธที่จะยอมจำนนเขาไม่ยอมตกเป็นเฉลยให้รัฐฉินเหยียบย่ำศักดิ์ศรีพยัคฆ์เท่าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกทิศอันเป็นที่ตั้งของเมืองหลวงรัฐฉู่คุกเข่าลงและโขกศีรษะลงกับพื้นดิน3 ครั้งน้ำตาของลูกผู้ชายไหลอาบแก้มที่เต็มไปด้วยริ้วรอยข้าพระองค์เซี่ยงเหยียนไร้ความสามารถไม่อาจปกป้องแผ่นดินของบรรพชนได้ขอใช้เลือดเนื้อนี้ชดใช้ความผิดต่อต้าฉู่สิ้นคำกล่าวเซี่ยงเหยียนก็ชักกระบี่คู่กายออกมาและเชือดคอตัวเองจบชีวิตอันเกรียงไกรของยอดแม่ทัพแห่งรัฐฉู่ลงกลางสมรภูมินั่นเองการตายของเซี่ยงเหยียนเปรียบเสมือนการพังทลายของเสาหลักต้นสุดท้ายแห่งรัฐฉู่จิตวิญญาณในการต่อสู้ของชาวใต้แตกดับลงอย่างสมบูรณ์เมื่อไร้ซึ่งเซี่ยงเหยียนกองทัพฉิน600,000 นายก็เปรียบเสมือนพายุครั่งที่พัดกวาดทุกสิ่งอย่างราบคาบหวังเจี้ยนสั่งเคลื่อนทัพรุกคืบเข้าสู่ส่วนลึกของรัฐฉู่ทหาร600,000 นายที่อิงเจิ้งเคยมองว่ามากเกินความจำเป็นบัดนี้ได้พิสูจน์คุณค่าของมันแล้วการยึดครองดินแดนที่กว้างใหญ่ไพศาลเต็มไปด้วยป่าเขาและแม่น้ำสลับซับซ้อนจำเป็นต้องใช้กำลังพลมหาศาลในการกระจายกำลังเข้าควบคุมพื้นที่รักษาความสงบและสยบการต่อต้านของชาวเมืองทัพฉินตีทะลวงผ่านแนวป้องกันที่เหลืออยู่ของรัฐฉู่ราวกับเข้าสู่ดินแดนร้างในที่สุด
กองทัพอันเกรียงไกรของหวังเจี้ยนก็มาถึงหน้ากำแพงเมืองโซ่ชุนเมืองหลวงของรัฐฉู่เมืองที่เคยเจริญรุ่งเรืองและเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่แห่งแดนใต้บัดนี้ถูกล้อมรอบด้วยมหันนบแห่งธงรบสีดำไม่มีการต่อสู้อันดุเดือดที่หน้ากำแพงเมืองโซ่ชุนเพราะทหารรักษาเมืองได้สูญเสียขวัญกำลังใจไปหมดสิ้นประตูเมืองหลวงถูกเปิดออกอย่างจำยอมกษัตริย์ฝูฉู่ผู้เป็นเจ้าแผ่นดินแห่งรัฐฉู่ถูกทหารฉินคุมตัวออกมาจากพระราชวังในสภาพที่น่าเวทนาทรงถูกปลดเปลื้องเครื่องทรงกษัตริย์และถูกนำตัวมาคุกเข่าเบื้องหน้าแม่ทัพหวังเจี้ยนหวังเจี้ยนมองดูกษัตริย์ผู้พ่ายแพ้ด้วยสายตาที่เรียบเฉยชายชราไม่ได้แสดงความเย่อหยิ่งหรือความยินดีปรีดาเกินเหตุเขารู้ดีว่าภารกิจของเขาเสร็จสิ้นแล้วรัฐมหาอำนาจที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า800 ปีรัฐที่เป็นหอกข้างแคร่ของรัฐฉินมาทุกยุคทุกสมัยบัดนี้ได้ถูกลบชื่อออกจากแผนที่แผ่นดินจีนอย่างเป็นทางการแล้วใบบอกเหตุแจ้งข่าวชัยชนะถูกส่งม้าเร็วควบตะบึงกลับไปยังนครเสียนหยางทันทีที่อิงเจิ้งเจ้าแผ่นดินแห่งฉินได้อ่านรายงานการล่มสลายของรัฐฉู่และการถูกจับกุมตัวของกษัตริย์ฝูฉู่พระองค์ถึงกับผุดลุกขึ้นจากบัลลังก์ด้วยความปีติยินดีอย่างหาที่สุดมิได้รอยด่างที่ใหญ่ที่สุดบนแผนที่แผ่นดินจีนบัดนี้ถูกระบายด้วยสีดำแห่งความสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วอิงเจิ้งตระหนักได้อย่างถ่องแท้ว่าหากวันนั้นพระองค์ไม่ยอมก้มหัวไปง้อหวังเจี้ยนที่เมืองผินหยางและหากหวังเจี้ยนไม่มีวิสัยทัศน์ที่เฉียบขาดในการเรียกร้องทหาร600,000 นายรวมถึงสุดยอดวิชาความอดทนที่เหนือมนุษย์ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ระดับพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินเช่นนี้ย่อมไม่มีทางเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนหวังเจี้ยนแม่ทัพเฒ่าผู้เคยถูกมองว่าขี้ขลาดและเห็นแก่ทรัพย์สินบัดนี้ได้กลายเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามที่ชาวฉินเคารพบูชาและเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่สุดที่ทำให้อิงเจิ้งก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของการรวบรวมแผ่นดินจีนเป็นหนึ่งเดียวนี่แหละครับคือชั้นเชิงของยอดขุนพลผู้ไร้พ่ายหวังเจี้ยนไม่ได้เข้าใจแค่ชัยภูมิในสนามรบแต่เขาเข้าใจชัยภูมิในใจของผู้นำสูงสุดอย่างทะลุปลุกโปร่งซึ่งการแกล้งทำเป็นอ่อนแอเพื่อซ่อนเร้นคมเขี้ยวในครั้งนี้มันคือการหยิบเอาสุดยอดคัมภีร์จิตวิทยาบทหนึ่งของปรมาจารย์ซุนวูมาใช้ปฏิบัติตามอย่างเนียนกริบที่สุดครับน่าเสียดายที่ในเหลียดก๊กเราไม่มีเวลาแกะแก่นข้อนี้แบบคำต่อคำแต่หลังจากจบมหากาพย์40 ตอนนี้ไปแว่วๆมาว่าครั้งไม้ไผ่ซุนวูฉบับสมบูรณ์หลังบ้านผมกำลังจะคลี่ออกชำแหละเหลี่ยมลับบทนี้พอดีใครอยากรู้ว่าหวังเจี้ยนลอกวิชาใครมาปักหมุดรอกันไว้ได้เลยครับแต่ทว่าภายใต้ความอัจฉริยะของหวังเจี้ยนบทเรียนเชิงบริหารหลังบ้านเรื่องนี้ยังมีเหลี่ยมคูที่ลึกซึ้งกว่านั้นรออยู่โปรดติดตามการถอดรหัสกลยุทธ์ในพาร์ทถัดไปครับเรื่องราวอันยิ่งใหญ่นี้ไม่ได้ทิ้งไว้เพียงแค่ร่องรอยของเลือดและน้ำตาเท่านั้นครับท่านผู้ฟังภายใต้สงครามที่แสนดุเดือดกลับซ่อนไว้ด้วยสุดยอดศิลปะการบริหารงานการเมืองในองค์กรและจิตวิทยาผู้นำที่ล้ำลึกอย่างเหลือเชื่อในพาร์ทต่อไปเราจะมาชำแหละเจาะลึกและถอดรหัสวิชาลบรอยระแวงและกลยุทธ์จิตวิทยาของหวังเจี้ยนว่าเราสามารถนำบทเรียนจากเมื่อ 2,000 กว่าปีก่อนนี้มาปรับใช้กับการทำงานและการอยู่รอดในโลกธุรกิจยุคปัจจุบันได้อย่างไรเตรียมพบกับ Exclusive Analysis ที่จัดเต็มที่สุดได้เลยครับและก่อนจะเข้าสู่ช่วงถอดรหัสท่านผู้ฟังท่านใดอยากสนับสนุนเราสามารถกดจอยเป็นสมาชิกหรืออุดหนุนสินค้าแนะนำใต้คลิปได้เลยนะครับท่านผู้ฟังครับเราเดินทางมาถึงช่วงเวลาสำคัญของการถอดรหัสบทเรียนจากหน้าประวัติศาสตร์กันแล้วครับในพงศาวดารหลายฉบับมักจะยกย่องหวังเจี้ยนในฐานะเทพเจ้าแห่งสงครามผู้ไร้พ่ายแต่สำหรับผมแล้วความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงของชายชราผู้นี้ไม่ใช่กลยุทธ์การจัดทัพหรือการสู้รบในสนามรบเลยครับแต่มันคือสุดยอดศิลปะแห่งการเอาตัวรอดทางการเมือง
หรือ corporate politics ในระดับที่ลึกซึ้งที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะจินตนาการได้ ลองถอดหมวกของแม่ทัพและกษัตริย์ออก แล้วสวมหมวกของ CEO กับผู้บริหารระดับสูงในโลกยุคปัจจุบันดูสิครับ เรื่องราวใน EP นี้คือ Case Study ระดับ Masterpiece ที่ว่าด้วยเรื่องของการบริหารจัดการความหวาดระแวงของเจ้านาย Managing Up อย่างแท้จริง วิกฤตความไว้ใจเมื่อเจ้านายมอบทั้งหมดให้คุณ ท่านผู้ฟังลองจินตนาการตามนะครับ อิงเจิ้งหรือจินซีฮ่องเต้ก็เปรียบเสมือน CEO ของบริษัทยักษ์ใหญ่ที่กำลังจะเข้าซื้อกิจการ Take Over คู่แข่งที่ใหญ่ที่สุดในตลาดอย่างรัดฉู่แต่เพื่อจะทำงานนี้ให้สำเร็จเขาต้องมอบงบประมาณ 100% ของบริษัทรวมถึงพนักงานทั้งหมด 600,000 ชีวิตให้อยู่ในกำมือของรองประธานอาวุโสที่ชื่อหวังเจี้ยนในทางทฤษฎี CEO ย่อมอยากให้งานสำเร็จแต่ในทางจิตวิทยาเมื่ออำนาจทั้งหมดหลุดออกจากมือไปอยู่ที่คนคนเดียวสัญชาตญาณความหวาดระแวงระดับสูงสุดจะเริ่มทำงานทันทีเขาจะฮุบบริษัทฉันไหมเขาจะตั้งตัวเป็นศัตรูกับฉันหรือเปล่าถ้าเขามีกำลังพล 600,000 นายแล้วเขาหันหลังกลับมายึดเก้าอี้ฉันล่ะฉันจะเอาอะไรไปสู้ความระแวงนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์ครับยิ่งผู้นำที่มีอำนาจมากเท่าไหร่ยิ่งโดดเดี่ยวและหวาดกลัวการถูกหักหลังมากเท่านั้นและถ้าลูกน้องไม่สามารถดับไฟความระแวงนี้ได้ตั้งแต่ต้นโอกาสที่จะถูกเจ้านายแทรกแซงการทำงานส่งคนมาจับตาดูหรือแม้กระทั่งถูกปลดกลางอากาศย่อมมีสูงมากซึ่งนั่นจะนำไปสู่ความพ่ายแพ้ของทั้งองค์กรศิลปะแห่งการเปิดเผยจุดอ่อนเพื่อลบภัยคุกคามแล้วหวังเจี้ยนแก้ปัญหานี้อย่างไรหากเป็นคนทั่วไปเมื่อได้รับมอบหมายงานใหญ่ย่อมต้องแสดงความมุ่งมั่นประกาศวิสัยทัศน์อันยิ่งใหญ่และกล่าวคำปฏิญาณความจงรักภักดีเพื่อซื้อใจเจ้านายแต่หวังเจี้ยนรู้ดีครับว่าคำพูดเป็นสิ่งที่ราคาถูกที่สุดในโลกการเมืองคนที่เตรียมจะก่อกบฏย่อมปากหวานและแซงทำเป็นจงรักภักดีได้เนียนที่สุดดังนั้นหวังเจี้ยนจึงเลือกใช้วิธีที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงนั่นคือการทำลายภาพลักษณ์มหาบุรุษผู้น่าเกรงขามของตนเองทิ้งแล้วสวมบทบาทตาแก่หน้าเงินที่ห่วงแต่ผลประโยชน์ส่วนตัวแทนการส่งม้าเร็วกลับไปขอโฉนดที่ดินคฤหาสน์และเงินทองถึง5 ครั้งติดต่อกันไม่ใช่ความโลภครับแต่มันคือการส่งเมสเสจหรือข้อความทางจิตวิทยาที่รุนแรงที่สุดไปถึงอิงเจิ้งว่าต้าหวางไม่ต้องระแวงข้าพเจ้าเลยข้าพเจ้าไม่มีวิสัยทัศน์ที่จะเป็นเจ้าแผ่นดินข้าพเจ้าไม่ได้กระหายอำนาจสูงสุดเป้าหมายในชีวิตของข้าพเจ้าคับแคบมากข้าพเจ้าแค่อยากเกษียณอย่างสุขสบายและทิ้งมรดกไว้ให้ลูกหลานเท่านั้นท่านผู้ฟังครับในโลกของการเมืององค์กรหากคุณแสดงตัวว่าสมบูรณ์แบบเก่งกาจรอบด้านและไร้ทิฐิคุณจะกลายเป็นภัยคุกคามต่อเจ้านายและเพื่อนร่วมงานทันทีแต่ถ้าคุณรู้จักที่จะแสดงจุดอ่อนหรือกิเลสเล็กๆน้อยๆออกมาให้คนอื่นเห็นเช่นเป็นคนบ้าการสะสมของเป็นคนชอบเรียกร้องโบนัสหรือเป็นคนที่ห่วงเวลาเลิกงานเพื่อไปอยู่กับครอบครัวมันกลับทำให้คุณดูเป็นมนุษย์ที่สามารถควบคุมได้และปลอดภัยในสายตาของผู้มีอำนาจอิงเจิ้งไม่เห็นว่าหวังเจี้ยนมีความต้องการที่จับต้องได้และตอบสนองได้ง่ายๆด้วยเงินทองก็เกิดความโล่งใจเพราะคนที่ซื้อได้ด้วยเงินย่อมไม่คิดการใหญ่ถึงขั้นล้มล้างราชบัลลังก์ทฤษฎีตัวประกันและกลยุทธ์ Golden Handcuffs อีกหนึ่งความแยบยลของหวังเจี้ยนที่ทำให้กษัตริย์ที่ฉลาดและขี้ระแวงอย่างอิงเจิ้งเชื่อใจสนิทใจก็คือทำเลของทรัพย์สินที่เขาขอครับหวังเจี้ยนไม่ได้ขอที่ดินในหูเมืองห่างไกลแต่เขาเจาะจงขอคฤหาสน์และที่ดินในเมืองเสียนหยางซึ่งเป็นเมืองหลวงและเป็นศูนย์กลางอำนาจของอิงเจิ้งโดยตรงในมุมมองของนักบริหารนี่คือการใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่าการวางตัวประกันหรือในโลกธุรกิจสมัยใหม่เรียกว่า Golden Handcuffs หรือกุญแจมือทองคำหวังเจี้ยนกำลังเอาผลประโยชน์ทั้งหมดในบั้นปลายชีวิตรวมถึงครอบครัวและลูกหลานไปผูกติดไว้ใต้จมูกของเจ้านายหากหวังเจี้ยนคิดทรยศที่หน้าด่านทรัพย์สมบัติและครอบครัวทั้งหมดในเมืองหลวงจะถูกกวาดล้างทันที การนำจุดตายของตนเองไปวางไว้ในมือเจ้านายอย่างจงใจนี่แหละครับ
คือกุญแจดอกสำคัญที่ปลดล็อกภูเขาแห่งความหวาดระแวงในใจอิงเจิ้งได้อย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อผู้นำรู้สึกควบคุมได้100%เขาก็จะปล่อยให้คุณทำงานได้อย่างอิสระ100%เช่นกัน นี่คือเหตุผลว่าทำไมทัพ600,000 นายของหวังเจี้ยนจึงไม่เคยขาดแคลนเสบียงและไม่เคยถูกราชสำนักแทรกแซงเลยตลอดระยะเวลา1 ปีเต็ม ผู้นำที่เป็นเกราะกำบัง The Shielding Leader บทเรียนสุดท้ายที่โดดเด่นไม่แพ้กันคือศิลปะการบริหารลูกน้องในสภาวะกดดันครับ หวังเจี้ยงต้องคุมชายชะกัน600,000 คนที่ถูกฝึกมาให้ฆ่าแต่เขากลับสั่งให้อยู่เฉยๆขุดดินและเล่นกีฬาเป็นเวลาถึง1 ปีท่ามกลางเสียงด่าทอหยามเกียรติจากศัตรูทุกวันในโลกธุรกิจนี่คือสถานการณ์ที่ทีมงานต้องเผชิญกับแรงกดดันจากคู่แข่งที่ยั่วยุหรือสถานการณ์ตลาดที่ไม่เป็นใจลูกน้องย่อมเกิดความกระวนกระวายอยากจะแอคชั่นอยากจะตอบโต้ผู้นำที่อ่อนแอจะทนแรงกดดันไม่ไหวและสั่งให้ทีมงานลุยทั้งที่ยังไม่พร้อมซึ่งนั่นคือหายนะ แต่หวังเจี้ยนแสดงให้เห็นถึงวุฒิภาวะของผู้นำระดับสูงที่แท้จริง เขาทำตัวเป็นเกราะกำบัง ดูดซับแรงกระแทกและคำด่าทอทั้งหมดไว้ที่ตัวเองคนเดียว เขาไม่ยอมให้ความตึงเครียดภายนอกเข้ามาบั่นทอนกำลังใจของทีม เขาเปลี่ยนค่ายทหารให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย ให้ลูกน้องกินอิ่ม นอนหลับ พักผ่อน และระบายพลังงานผ่านการแข่งขันกีฬา เขาเปลี่ยนความหงุดหงิดให้กลายเป็นความฮึกเหิมที่ถูกกักเก็บรอคอยจังหวะเวลาที่คู่แข่งอ่อนล้าที่สุดเผลอที่สุดแล้วจึงปลดปล่อยศักยภาพของทีมงานออกไปในคราวเดียวจนสามารถทำลายล้างคู่แข่งได้อย่างราบคาบท่านผู้ฟังครับผู้นำที่เก่งไม่ใช่ผู้นำที่สั่งให้ลูกน้องวิ่งตลอดเวลาแต่คือผู้นำที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุดนิ่งและสามารถปกป้องทีมงานจากเสียงนกเสียงกับภายนอกเพื่อรักษาความพร้อมไว้สำหรับจังหวะที่สำคัญที่สุดนั่นเองมหากาพย์เลียดก๊ก EP นี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องราวของทหาร600,000 นายที่เดินทัพไปบทขยี้รัดฉู่แต่มันคือตำราเล่มเอกที่สอนให้เรารู้ว่าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมักไม่ได้มาจากความห้าวหาญหรือคมดาบที่ว่องไวแต่มันมาจากการอ่านใจมนุษย์การบริหารอัตตาของผู้มีอำนาจและความอดทนที่เหนือกว่ามนุษย์ปุถุชนทั่วไปและนั่นคือสิ่งที่ทำให้ชื่อของหวังเจี้ยนถูกจารึกไว้ในฐานะหนึ่งในยอดขุนพลที่สมบูรณ์แบบที่สุดในประวัติศาสตร์จีนครับหากท่านต้องการดำดิ่งสู่คัมภีร์ลี้ลับและกลยุทธ์ที่หาอ่านจากที่ไหนไม่ได้สนับสนุนเราได้ที่ปุ่มจอยหรือดูสินค้าแนะนำใต้คลิปแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของมหากาพย์นี้ไปกับเราครับ